ความเงียบสงบคือขุมพลังสำคัญของชีวิตผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Stillness is the Key ของคุณ Ryan Holiday ครับในชีวิตยุคใหม่เราแสวงหาความสงบสุขกันมากขึ้นหลายท่านอาจจะเรียนรู้จากปรัชญาหรือการหาบทเรียนเพื่อสร้างความสงบสุขในเอพิโซดนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ของการสร้างความสงบสุขในชีวิตในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Stillness is the Key ครับ You are listening to The Library Podcast. The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงครามการต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านเรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้อ่านหนังสือของคุณ Ryan Holiday ช่อง The Library ก็ได้ทำหนังสือของผู้เขียนท่านนี้ไว้หลายเล่มครับทั้ง Ego is the Enemy Discipline is Destiny หรือ Obstacle is the Way ที่คุณผู้ฟังเองก็ค่อนข้างชื่นชอบหลายท่านดังนั้นในเอพิโซดนี้จะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะนำหนังสือของผู้เขียนท่านนี้มาทำ Stillness is the Key ครับคำว่า stillness ในที่นี้คือความนิ่งเฉยคือความสงบสุข is the key ก็คือความนิ่งเฉยคือกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่มีความหมายครับในทุกวันนี้เราแสวงหาความสงบสุขกันมากขึ้นเพราะเราได้รับข้อมูลมหาศาลสมองของเราจะต้องประมวลผลอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เราเจอตามมาก็คือความยุ่งเหยิงครับนี่คือสิ่งที่ใครหลายๆท่านก็พบเจอจงใช้ความเงียบสงบเพื่อรับแรงบันดาลใจที่หลั่งไหลเข้ามาหากเราใช้เวลาอยู่กับความเงียบสงบเป็นนะครับเราจะค้นพบความคิดสร้างสรรค์มหาศาลหลายครั้งไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จะมาจากช่วงเวลาที่เงียบสงบครับเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่หนังสือเล่มเดียวสามารถมีผลกระทบต่อชีวิตของคนนับล้านครับ Stillness is the key คือคำตอบนั้นเรามาตั้งคำถามก่อนว่าทำไมความนิ่งเฉยหรือความสงบสุขในชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจกับชีวิตคุณ Ryan Holiday เขาให้คำตอบแบบนี้ครับในยุคสมัยใหม่ที่เทคโนโลยีเข้ามาหาเราถึงที่จากเมื่อก่อนที่เราต้องเดินทางไปทำงานทุกวันนี้งานเดินทางมาหาเราถึงที่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันแต่หากเราย้อนกลับไปในยุคของนักคิดในยุคที่มีนักปรัชญาหลายๆท่านยุคนั้นจะเป็นช่วงที่คนหรือมนุษย์อยู่กับความเงียบสงบมากที่สุดครับหากผมพูดถึงช่วงที่อาจจะเป็นนักปรัชญามาร์คัสออเรเลียสอีพิกเทตัสหรือไดโอจีนิสที่ผมเคยได้ทำปรัชญาของพวกเขาบ่อยๆในยุคนั้นครับจะเป็นยุคที่มนุษย์อยู่กับความเงียบสงบมนุษย์ไม่ได้ถูกแทรกแซงด้วยเทคโนโลยีหรือสิ่ง distraction อื่นๆเขาจะอยู่กับความคิดอยู่กับความเงียบสงบนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในยุคนั้นจึงมีนักคิดนักปรัชญาผุดขึ้นมามากมายเพราะเขาได้อยู่กับความเงียบสงบครับและในชีวิตสมัยใหม่การได้อยู่กับความเงียบสงบกลายเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเราไม่สามารถหลุดจากวงจรเทคโนโลยีหรือการคอมมูนิเคชันกับผู้อื่นได้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามหากเราใช้เวลาอยู่กับความเงียบสงบเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือก่อนนอนช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เราผุดไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์มหาศาลครับทุกท่านคิดว่าใน1 วันท่านใช้เวลากับความเงียบสงบบ้างหรือยังเราได้ทบทวนตัวตนภายในของเราบ่อยขนาดไหนอาจจะบอกได้ว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ต้องการให้เราใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบสงบเพียงอย่างเดียวแต่หนังสือเล่มนี้ต้องการให้เราใช้ชีวิตให้ดีที่สุดซึ่งการที่เราจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดได้เราต้องรู้จักตัวเองและการที่เรารู้จักตัวเองได้ก็จะต้องอยู่กับความนิ่งสงบดังนั้นคีย์พอยต์หลักๆของหนังสือเล่มนี้เขาต้องการให้เราสร้างชีวิตที่มีความหมายผ่านการรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเราจะมาสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมกันครับหนังสือเล่มนี้เขาได้แบ่งออกมาเป็น3 ส่วนส่วนในชีวิตที่เราจะต้องฝึกฝนให้ยอดเยี่ยมอยู่ตลอดเวลาครับจะมี1 mind สติปัญญา2 soul จิตวิญญาณและ3 body ครับ
ร่างกายหรือ physical กายภาพของเรานั่นเองมีอยู่3ส่วนในชีวิตที่เราจะต้องพัฒนาให้ดีเราจะต้องทำความเข้าใจ3ส่วนนี้ให้มากที่สุดเพื่อสร้างชีวิตที่มีความหมายส่วนที่1ครับเราจะมาเริ่มกันที่ส่วนของ mindset คือกรอบความคิดหรือสติปัญญานี่คือเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ในการจัดการปัญหาต่างๆหรือรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตหากเราไม่ได้ฝึก mindset ของเราก็จะไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพแต่ถ้าเราฝึกฝน mindset อยู่ตลอดเวลาผ่านการเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูกผ่านการลงมือทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย mindset ของเราก็จะพัฒนามากยิ่งขึ้นสิ่งที่สำคัญก็คือ mindset ที่ดีต้องฝึกครับนิสัยที่ดีต้องฝึกนิสัยที่แย่ไม่ต้องฝึกเดี๋ยวมันมาเองฉะนั้นในส่วนแรกเราจะมาโฟกัสกันที่ mindset กันบทที่1ครับ The powerful weapon is thought within silence อาวุธที่เฉียบคมที่สุดของมนุษย์คือความคิดภายใต้ความเงียบสงบครับคำว่า stillness ในที่นี้ผมจะใช้คำว่าความเงียบสงบอาวุธที่เฉียบคมที่สุดที่เรามีในตอนนี้คือความคิดฉะนั้นแล้วหากเราอยากจะวางแผนหากเราอยากจะสร้างชีวิตที่มีความหมายเราต้องรู้จักตัวเองเราจะต้องใช้เวลาชั่วครู่เข้าใจตัวเองก่อนนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมความนิ่งเฉยคือกุญแจสำคัญเวลาที่ต้องคิดงานหรือหาไอเดียอะไรก็ตามการสงบนิ่งหรือไปอยู่ที่ที่สงบจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจมากขึ้นหากเรากำลังสูญเสียแรงบันดาลใจอยู่นิ่งๆเพราะเราอาจจะได้พบเจอไอเดียดีๆจากการอยู่กับความเงียบสงบเพราะหลายครั้งยิ่งตัวตนของเรายุ่งเหยิงเวลาเราตัดสินใจเราจะผิดพลาดแล้วพอเราไปลงมือทำแทนที่เราจะได้เดินหน้าเรากลับเดินถอยหลังเพราะการที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จมันจะมีอยู่3ส่วนที่1คือ self aware คือการรู้จักตัวเองส่วนที่2คือ execution คือการลงมือทำและส่วนที่3ก็คือ result หรือ reward ผลลัพธ์นั่นเองหากเราขยันกับเรื่องอะไรก็ตามแต่เราไม่รู้เป้าหมายที่แน่ชัดแล้วมันไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นต่อให้เราจะขยันขนาดไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ครับก่อนที่เราจะขยันกับเรื่องอะไรก็ตามเราจะต้องมีส่วนที่1ก็คือ self awareness เราต้องรู้จักตัวเองก่อนซึ่งการรู้จักตัวเองมันก็คือการคิดเข้ามาภายในและการคิดจะมีประสิทธิภาพที่สุดเมื่อเราอยู่กับความเงียบสงบครับฉะนั้นกฎข้อนี้ครับ stillness is what brings light to your darkness ความนิ่งคือแสงที่นำทางและทำลายความมืดมิดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2ในการสร้าง mindset limit your inputs เลือก input ของตัวเองให้เข้มงวดครับหากใน1วันเรารับ input มามากเกินไปมันไม่ต่างจากการที่เราใช้พลังงานชีวิตไปอย่างสูญเปล่าครับการ input คืออะไรการ input คือการรับข้อมูลเข้ามาเช่นการฟังการอ่านการดูซึ่งในตอนนี้คุณผู้ฟังก็กำลังรับ input จากบทเรียนนี้อยู่หากใน1วันเรารับ input ที่ไม่มีประโยชน์ output ของเราก็จะเป็นเรื่องไร้สาระแต่หากใน1วันเราอินพุตในสิ่งที่มันพัฒนาสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จเอาท์พุตของเราก็จะส่งผลต่อความสำเร็จนั่นแหละครับหลักของการสร้างโชคชะตาในชีวิตใน1วันเรารับอินพุตเข้ามามหาศาลซึ่งบอกตรงๆว่าในทุกวันนี้มันอาจจะเกินขีดจำกัดที่มนุษย์จะรับได้เราวิวัฒนาการอินพุตที่เข้ามาไม่ทันนั่นเองและทุกๆอินพุตจะต้องใช้พลังงานโดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านความสนใจยิ่งจะต้องใช้พลังงานมากขึ้นสมมุติว่าตอนนี้คุณผู้ฟังดูคลิปหนึ่งอยู่แล้วก็เลื่อนไปแล้วก็ไปกดคลิปใหม่ในช่วงเวลาที่เรากดคลิปใหม่เราต้องใช้พลังงานเพิ่มอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะรับอินพุตใหม่เข้ามาแล้วถ้าใน1วันเราทำแบบนั้นบ่อยๆพลังงานของเราจะถูกใช้ไปอย่างมีประสิทธิภาพไหมครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเลือกอินพุตของตัวเองให้เข้มงวดหนังสือเล่มนี้จึงแนะนำว่าหากคุณไม่รู้จักเข้มงวดกับอินพุตของตัวเองความเงียบสงบในชีวิตจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หากใน1วันเราใช้ชีวิตโดยไม่คัดกรองอินพุตเราจะกลายเป็นทาสของข่าวที่ไม่มีแก่นสารเพราะในทุกวันนี้อินพุตส่วนใหญ่ที่เราได้รับมักจะมาจากโลกภายนอกมักจะมาจากข่าวซึ่งข่าวเหล่านั้นมักจะเป็นเฟกนิวส์ที่พยายามดึงความสนใจของเราตลอดเวลาอาจจะเป็นเรื่องซุบซิบนินทาข่าวร้ายที่ยังไม่เกิดขึ้นอินพุตในเรื่องราวด้านลบมักจะดึงดูดเราได้มากกว่าอินพุตเรื่องราวด้านดีนี่ก็เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมเราต้องคัดกรองอินพุตของตัวเองให้ดีเพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราดูเราฟังเราอ่านมันจะทบทวีและเมื่อมันทบทวีเป็นเวลานานคำพูดที่เราใช้การกระทำที่เราตัดสินใจจะเป็นไปตามอินพุตที่เราเลือกในท้ายที่สุดผมว่านี่เป็นเหตุผลครับที่ว่าทำไมเราถึงไม่ควรจับโทรศัพท์ไถโซเชียลมีเดียเวลาว่างเพราะในโลกมิตินั้นเราถูกอินพุต
จำนวนมหาศาลเข้ามาพวกเขาพยายามดึงความสนใจของเราตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาที่ควรทำในสิ่งที่สำคัญหาให้เจอว่าใน1 วันอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและทำสิ่งนั้นให้จบเป็นสิ่งแรกส่วนในข้อนี้ผมเองก็อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านทบทวนใน1 วันท่านอินพุตในเรื่องอะไรความสัมพันธ์รอบตัวพูดคุยในเรื่องอะไรในชีวิตส่วนตัวท่านอ่านดูหรือฟังในเรื่องที่มีสาระหรือพัฒนาตัวเองหรือไม่ลองทบทวนกับตัวเองดูครับเพราะอินพุตที่เรารับมามันจะกลายเป็นเอาต์พุตในชีวิตด้วยกฎข้อที่3ครับในการสร้าง mindset find confidence avoid ego ฝึกฝนความมั่นใจหลีกเลี่ยงความหยิ่งทะนงในหนังสือเล่มนี้ครับได้พูดถึงเรื่องของความมั่นใจกับอีโก้มันจะมีเส้นหนาๆกั้นอยู่ความมั่นใจคือการที่เราเชื่อมั่นว่าเรามีความเก่งส่วนหนึ่งและเราพร้อมจะเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเราเชื่อว่าเราทำได้แต่ในทางตรงกันข้ามอีโก้คือการเชื่อที่ว่าเราเก่งอยู่แล้วเราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเพราะเราอาจจะมีพรสวรรค์อยู่แล้วพอเราคิดแบบนี้เราจะด้อยค่าคนที่เก่งน้อยกว่าเราแต่เวลามันนานไปเข้าอีโก้จะกลายเป็นพลังงานด้านลบและมันจะทำลายเราเสียเองแต่ความมั่นใจคือสิ่งที่เราเชื่อว่าเราจะทำได้และเราจะเรียนรู้เพื่อพัฒนามันแตกต่างกันใช่ไหมครับหากพูดได้ชัดกว่านั้นก็คือ growth mindset กับ fixed mindset นั่นเองคนที่มี growth mindset คือคนที่เชื่อมั่นว่าเขาทำได้หากเรื่องอะไรก็ตามที่เขาทำแล้วมันล้มเหลวเขาก็จะมองว่าเขาแค่ยังทำไม่ได้แต่คนที่มี fixed mindset หากเขาทำไม่ได้ก็คือเขาจะมองว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์แต่ถ้าเขาทำได้เขาก็อาจจะมองว่าเขาเก่งเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยเขาจะไม่ค่อยได้พัฒนาอะไรมากโดยเฉพาะในระยะยาวความมั่นใจเป็นสิ่งที่ต้องฝึกส่วนอีโก้ไม่ต้องฝึกครับเดี๋ยวพอสำเร็จมันจะมาเองฝึกความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองตั้งเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของตัวเองให้ชัดเจนแจ่มแจ้งเพราะท้ายที่สุดไม่ว่าเราจะทำอะไรหากเรามีความมั่นใจเราจะสามารถเป็นผู้นำคนอื่นได้เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมดบนโลกนี้ครับต่อไปกฎข้อที่4ครับ live by the moment but always visualize the future ฝึกสมดุลระหว่างการมองอนาคตกับการอยู่ปัจจุบันให้เป็นครับการอยู่กับปัจจุบันเป็นอะไรอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นปรัชญาความสำเร็จหรือความสุขในการใช้ชีวิตการอยู่กับปัจจุบันเป็นอะไรที่เราจะต้องฝึกเหมือนกันครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้ว่าตัวตนที่ดีที่สุดที่เราควรจะเป็นในอนาคตจะเป็นแบบไหนแล้วเอามาปรับใช้กับปัจจุบันนี่คือหลักสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ครับเพราะถ้าหากเราอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นเลยความเงียบสงบในชีวิตก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงคุณไรอัน ฮอลิเดย์เน้นย้ำถึงความสำคัญของความนิ่งเฉยครับมันเกี่ยวข้องกับการโฟกัสครับหากเราทำอะไรแล้วเราไม่โฟกัสการสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในทันทีการจินตนาการถึงอนาคตเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่าได้หมกมุ่นอยู่กับมันจนละเลยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามองข้ามสิ่งรอบตัวเพราะการไม่สนใจปัจจุบันจะทำให้เรามองข้ามความสุขครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เรายุ่งเหยิงในการใช้ชีวิตฉะนั้นแล้วข้อนี้ตรงตัวครับ live in the moment ฝึกฝนอยู่กับปัจจุบันให้เป็นในตอนเช้านั่นคือช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะอยู่กับตัวเองนั่นอาจจะเป็นช่วงที่ท่านได้ค้นพบความปรารถนาบางอย่างของชีวิตก็ได้ครับต่อไปจะเป็นส่วนที่2ส่วนแรกผมพูดถึง mindset การสร้างกรอบความคิดการสร้างสติปัญญาส่วนที่2คือจิตวิญญาณสติปัญญากับจิตวิญญาณแตกต่างกันอย่างไรส่วนนี้คือ soul set ครับจิตวิญญาณเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางในการใช้ชีวิตครับซึ่งเข็มทิศจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราจะไปที่ไหนครับเรารู้ว่าเราจะเป็นใครเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองหากเราไม่รู้ว่าเรามีเป้าหมายอะไรหากเราไม่รู้วิสัยทัศน์ของเราไม่ชัดเจนเข็มทิศหรือจิตวิญญาณนั้นก็จะไม่แข็งแกร่งก็จะใช้งานไม่ได้ครับนี่คือเหตุผลที่จิตวิญญาณถูกสร้างขึ้นมาแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงก็คือเราใช้เวลาน้อยมากในการพัฒนาสิ่งนี้ครับจิตวิญญาณดังนั้นคำถามก็คือถ้าหากเราอยากจะฝึกจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งเราควรจะทำอย่างไรสิ่งแรกที่คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาอยากจะบอกก็คือคุณต้องมีเป้าหมายของท่านคืออะไรตัวตนที่ดีที่สุดของเราพูดจาแบบไหนมีบุคลิกอะไรน้ำหนักเท่าไหร่อันนี้เราต้องตอบได้เพราะมันเป็นสิ่งพื้นฐานที่เราจะต้องรู้นี่คือส่วนแรกครับและถ้าหากเรารู้เป้าหมายเรารู้วิสัยทัศน์ของตัวเองเรามีเป้าหมายที่เขียนไว้ในไดอารี่แล้วหลังจากนี้เราจะมาฝึกฝนจิตวิญญาณของตัวเองกันกฎข้อที่1ครับ choose virtue ฝึกฝนคุณธรรมในชีวิตครับคำว่าคุณธรรมเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมีความลึกซึ้งอยู่ในตัวในตอนเด็กๆเราจะพูดถึง IQ กัน
พอเราโตขึ้นมาหน่อยเราจะพูดถึง EQ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงคือ MQ ครับ Moral Quotient ความสามารถในการมีคุณธรรมนั่นเอง นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะไม่ได้พูดถึงหรือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารท่านหนึ่งตอนที่ผมไปบรรยายเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในการทำงานคือ MQ Moral Quotient ครับ MQ หรือคุณธรรมในที่นี้คืออะไร ความซื่อสัตย์ความจริงใจ ความมุมานะ ความพยายาม การพัฒนาตัวเอง สิ่งเหล่านี้เป็นคุณธรรมแทบทั้งหมดเลยครับ ผมชอบตรงนี้ที่หนังสือเขาได้เขียนไว้เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงให้คุณผู้ฟัง การรู้จักฝึกฝนคุณธรรมคือการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ปล่อยให้อิทธิพลด้านมืดเข้ามาครอบงำเพราะหากใครก็ตามที่มีคุณธรรมในการใช้ชีวิต ย่อมสามารถรับผิดชอบความสำเร็จและอำนาจได้ครับ หากเรามีความสำเร็จหากเรามีอำนาจแต่เราไม่มีคุณธรรม ความสำเร็จและอำนาจเหล่านั้นจะกลับมาทำร้ายเราได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ หากเราไม่มีคุณธรรมต่อให้จะได้ความสำเร็จและอำนาจขนาดไหน ก็จะถูกครอบงำนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นได้ในชีวิตจริงคำถามก็คือแล้วเราสามารถฝึกฝนคุณธรรมในชีวิตได้อย่างไร ผมจะบอกแบบนี้ครับ การมีระเบียบวินัยในชีวิต เรียนรู้การสร้างวิถีชีวิตสู่ความสำเร็จ ก็เปรียบได้ดังการมีคุณธรรมในตัวเอง กับอีกส่วนหนึ่งคือการถ่อมตัว รับฟังผู้อื่น มีภาวะผู้นำและเป็น giver เป็นผู้ให้ นี่ก็คือเปรียบได้ดังการมีคุณธรรมต่อผู้อื่นและสังคมคำว่าคุณธรรมมันถึงลึกซึ้งครับ ฉะนั้นแล้วสำหรับกฎข้อนี้ จุดเริ่มต้นของความยอดเยี่ยมคือการฝึกฝนคุณธรรมในชีวิต หากใครก็ตามที่ได้ฝึกฝนคุณธรรมในตัวเอง ย่อมมีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ และมักจะดึงดูดโชคดีเข้ามาในชีวิตครับ ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 2 ในการสร้างจิตวิญญาณ Heal the inner child ยอมรับประสบการณ์ในวัยเด็กครับ ในตอนที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมเองก็รับรู้ได้ถึงความจริงบางอย่าง เราทุกคนมีปม เราทุกคนมีประสบการณ์ที่เราจดจำได้ในวัยเด็กถึงแม้มันจะผ่านมานานแล้วก็ตาม และประสบการณ์เหล่านั้น โดยเฉพาะประสบการณ์ด้านลบ มักจะหล่อหลอมสิ่งที่เราเป็นตอนเราเติบโตด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนครับ เพราะตอนเป็นเด็กเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรารับเข้ามาก่อน และมีหลายเหตุการณ์มากที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก แต่ส่งผลกระทบเกือบทั้งชีวิต เราเรียกสิ่งนั้นว่าปมครับ ปมในวัยเด็กนั่นเอง คำถามก็คือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีปมอะไร ผมอาจจะตอบสั้นๆแบบนี้ หากเหตุการณ์ใดก็ตามที่มีอิทธิพลกับจิตใจของเรามากกว่าเหตุการณ์อื่นๆ โดยเฉพาะเหตุการณ์ด้านลบ ย่อมเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นปมของเราครับ ผมเองก็มีครับ และผมเชื่อว่าใครหลายๆท่านก็เข้าใจปมของตัวเอง บางคนอาจกลัวการดูถูกเพราะเคยถูกกดดันในวัยเด็ก บางคนกลัวการถูกเมินจากคนในกลุ่มเพราะไม่เคยได้รับการยอมรับ หรือบางคนไม่สามารถยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นได้เพราะไม่เคยได้รับการยอมรับจากคนใกล้ชิด บางทีเราอาจจะโกรธใครบางคนมาก โดยที่เราไม่รู้ว่าเราโกรธเรื่องอะไร และความโกรธเหล่านั้นมักจะมาทำร้ายเราเสียเอง นี่อาจจะเป็นตัวอย่างจากปมที่เป็นเพนพอยต์อย่างหนึ่งในการใช้ชีวิต ซึ่งทั้งหมดไม่ได้เกิดจากตัวเหตุการณ์ครับ แต่เกิดจากเรานี่เอง นี่คือเหตุผลที่ปมในวัยเด็กมีผลกับเราครับ เพราะปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่กับเหตุการณ์ภายนอกเลย มันอยู่ข้างในนี่เอง ซึ่งคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาก็ได้ถามต่อเลยว่า ถ้าอย่างนั้นเราควรทำอย่างไร หนังสือเล่มนี้ก็ตอบว่า ปมในวัยเด็กแทบจะไม่มีวิธีชำระล้างเลย มีเพียงแค่การยอมรับครับ ยอมรับความเปราะบางในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เพราะยิ่งเราต่อต้านความรู้สึกนั้นจะยิ่งชัดเจน และที่สำคัญก็คือการมีปมในวัยเด็กเปรียบเสมือนเรามีเด็กคนหนึ่งอยู่ข้างใน เราต้องทำความเข้าใจเด็กคนนั้น ช่วงเวลานั้นจะเป็นโอกาสที่เราได้ยกระดับ mentality ของตัวเอง ไม่มีโอกาสไหนจะได้ฝึกฝนตัวเองได้เท่ากับการเผชิญหน้ากับเด็กที่อยู่ในตัวเรา นี่คือความจริงครับ ช่วงเวลาที่เราเจอปมจะเป็นช่วงเวลาที่เราอึดอัดมากที่สุด แต่นั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฝึกจิตวิญญาณของตัวเอง ยอมรับเด็กคนนั้นให้ได้ นั่นคือก้าวสำคัญของการเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริง เพราะจิตวิญญาณของเราจะแข็งแกร่งที่สุด เมื่อเรารู้จักตัวเองครับ นี่คือกฎข้อที่ 2 ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 3 ในการสร้างจิตวิญญาณ Measure your internal accomplishment ความสำเร็จที่แท้จริงวัดจาก
ข้างในครับความสำเร็จที่แท้จริงวัดจากความคิดวัดจากจิตวิญญาณหากจิตวิญญาณของเราไม่แข็งแกร่งต่อให้เราจะสำเร็จกับโลกภายนอกขนาดไหนอีกไม่นานเราอาจจะรู้สึกมีไม่พอเราจะรู้สึกขาดแคลนนั่นเองนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องฝึกโลกภายในของเราให้พร้อมกับความสำเร็จภายนอกก่อนเราต้องฝึก private victory ก่อนแล้วค่อยมองหา public victory หลังจากนั้นครับเพราะความสำเร็จภายในคือสิ่งที่เราควบคุมได้เช่นระเบียบวินัยความสม่ำเสมอการทำงานหนักหากเราวัดความสำเร็จจากปัจจัยภายนอกอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่มีวันพบความสุขเลยคนเกินครึ่งหนึ่งบนโลกนี้ครับเกินครึ่งหนึ่งนะครับกำลังอยู่กับจิตวิญญาณที่ยุ่งเหยิงไม่มีความสุขในขณะที่โลกมีนวัตกรรมหรือสิ่งของตอบสนองความต้องการของเรามากกว่าเมื่อก่อนทุกท่านสงสัยไหมครับทำไมเรากลับมีความสุขกันน้อยลงเพราะความสุขและความสงบจะเป็นสิ่งที่คนโหยหามากขึ้นนั่นคือภาพสะท้อนว่าความสุขต้องฝึกจากภายในก่อนนี่จะเป็นเหตุผลที่ดีที่จะเริ่มต้นวัดผลความสุขจากภายในคนที่ฝึกฝนจิตใจร่างกายทัศนคติและการมองโลกในแง่ดีจะได้เจอตัวตนที่ยอดเยี่ยมในภายหลังเรามาให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่นอกตัวเราเกินไปจนละเลยสิ่งที่อยู่ข้างในมันก็ไม่ต่างจากการที่ว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มากจนเกินไปและยิ่งเราไปควบคุมสิ่งเหล่านั้นเราจะรู้สึกว่าเราทำอะไรกับชีวิตไม่ได้เลยฉะนั้นต้องตอบไปได้ว่าอะไรในชีวิตที่เราควบคุมได้ส่วนใหญ่มันอยู่ภายในครับและมันต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนี่คือกฎข้อที่3ในการสร้างจิตวิญญาณต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4ครับ conquer your anger คุมอารมณ์โกรธของตัวเองให้เป็นครับอารมณ์โกรธเป็นอะไรที่มีอิทธิพลกับชีวิตมากโดยเฉพาะอิทธิพลด้านลบหลายครั้งความโกรธแล้วเราเอาความโกรธไปทำอะไรบางอย่างเพียงแค่ชั่วครู่ชีวิตของเราเปลี่ยนเลยก็ได้ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าหลายท่านเองก็มีประสบการณ์แบบนี้ความจริงก็คือความโกรธเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตครับใช่ครับแต่ความพิเศษของมนุษย์ก็คือเราถูกออกแบบให้มีสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์ที่พุ่งพล่านได้ Neocortex นั่นเองนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเป็นทาสของอารมณ์เราก็ไม่ต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆเลยสักนิดเดียวครับในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตหากมีความโกรธเข้ามาเกี่ยวข้องการตัดสินใจนั้นมักจะส่งผลในด้านลบทั้งความสัมพันธ์งานธุรกิจหรือแม้แต่กิจวัตรในชีวิตความโกรธเป็นเครื่องมือต้นทุนต่ำที่ต้องการใช้บงการสิ่งต่างๆคนที่เป็นทาสของความโกรธเมื่อเจอปัญหานิ้วชี้ของเขาจะชี้ไปที่คนอื่นเขาจะกล่าวโทษสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้แต่คนที่มีสติปัญญาเมื่อเจออุปสรรคเขาจะชี้นิ้วมาที่ตัวเองเขาจะมองหาข้อผิดพลาดที่ตัวเขาสามารถแก้ไขได้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนสำเร็จมักจะมีโอกาสได้เปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสอยู่บ่อยครั้งนั่นคือเหตุผลครับต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายครับ body ครับ physical ร่างกายหรือกายภาพนั่นเองการที่จะสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยม3สิ่งนี้เราจะต้องดูแลและเราจะต้องทำความเข้าใจ3สิ่งเหล่านี้แทบทั้งชีวิตและเราจะทำความเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่กับความเงียบสงบส่วนคำว่าร่างกายหรือกายภาพเหตุผลที่สิ่งนี้ถูกสร้างมาคืออะไรรู้ไหมครับในหนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ว่าร่างกายถูกสร้างมาเพื่อให้สัมผัสได้ถึงประสบการณ์ของการมีชีวิตหากไม่มีร่างกายเราจะไม่มีทางสัมผัสความสวยงามของโลกได้เลยจิตใจและสติปัญญาคอยชี้นำร่างกายส่วนร่างกายคอยพาจิตใจและสติปัญญาไปในเส้นทางนั้นฉะนั้นแล้วร่างกายคือของขวัญครับแต่มีกฎอยู่ข้อเดียวเราต้องดูแลร่างกายให้ดีอยู่เสมอเพราะหากไม่ดูแลร่างกายที่สุดโทรมจะนำพาจิตใจและสติปัญญาให้ถดถอยลงไปด้วยนี่คือกฎที่เข้มงวดที่สุดในการมีชีวิตครับเมื่อใดก็ตามที่เราละเลยร่างกายละเลยสุขภาพที่เหลือพังตามหมดเลยครับนี่คือความจริงที่ผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกันท้ายที่สุดคนที่แข็งแรงจะขอพรได้นับพันข้อส่วนคนที่สุขภาพย่ำแย่จะขอพรเพียงแค่ข้อเดียวครับคำถามก็คือเราจะดูแลของขวัญชิ้นนี้จากธรรมชาติได้อย่างไรหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงครับกฎในการดูแลร่างกายกฎข้อที่1 build discipline routine ฝึกฝนระเบียบวินัยในกิจวัตรครับเขาบอกไว้ว่าหากพูดถึงร่างกายที่ยอดเยี่ยมวิธีแรกที่ต้องทำก็คือสร้างกิจวัตรที่ดีครับฝึกสร้างกิจวัตรที่ดีเราถึงมักจะได้ยินคำว่ามีระเบียบวินัยเช่นวินัยในการออกกำลังกายในการทำสิ่งที่ท้าทายวินัยในการสร้างความสำเร็จวินัยในการเรียนรู้
มันต้องทำอย่างสม่ำเสมอครับและสิ่งเหล่านี้ทำได้ด้วยกิจวัตรและเมื่อกิจวัตรอะไรก็ตามที่ถูกทำได้นานมากพอสิ่งที่ตามมาจะเป็นนิสัยครับและนิสัยเกิดขึ้นจากกิจวัตรที่เราทำไปเรื่อยๆนั่นเองบ่อยครั้งที่ผมเองก็จะแนะนำให้ทีมงานฝึกฝนกิจวัตรของตัวเองให้ยอดเยี่ยมมันต้องเป็นสิ่งที่ขัดเกลาครับนิสัยที่ดีต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอและเข้มงวดเพราะนิสัยที่ไม่ดีไม่ต้องฝึกเดี๋ยวมันจะมาเองครับผมชอบปรัชญาในการสอนลูกของคนจีนที่ผมได้ฟังมาจากคุณเล้งเอ็มเฟกก็คือคนจีนเขาจะสอนลูกให้สร้างนิสัยที่ดีตั้งแต่เนิ่นๆครับเช่นลูกจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีลูกจะต้องฝึกส่วนความขี้เกียจไม่ต้องฝึกเพราะเดี๋ยวมันจะมาเองความถ่อมตัวต้องฝึกส่วนความหยิ่งทะนงไม่ต้องฝึกเมื่อสำเร็จบ่อยๆมันจะมาเองนิสัยที่ดีไม่ได้ถูกสร้างมาตั้งแต่เกิดแต่จะต้องถูกฝึกมาเกือบทั้งชีวิตและนี่คือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของเราได้มากที่สุดนิสัยนั่นเองเลือกกิจวัตรที่ยากแล้วชีวิตจะเรียบง่ายหากเลือกแต่กิจวัตรที่ง่ายชีวิตจะทุกข์ยากครับนี่คือกฎในการใช้ชีวิตและผมจะเน้นย้ำให้กับคนใกล้ตัวอยู่เสมอนี่คือกฎข้อ 1 build discipline routine กฎข้อที่ 2 get rid of your stuff กำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งของความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นก็นับครับหนังสือเล่มนี้ได้แนะนำถึงการไม่ปล่อยให้สิ่งของมีอำนาจเหนืออารมณ์หากโลกภายนอกของเรามีแต่สิ่งที่ไม่จำเป็นเราก็จะสูญเสียพลังงานและความสนใจไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเช่นกันครับหากสภาพแวดล้อมรอบตัวไม่เป็นระเบียบร่างกายก็จะส่งสัญญาณถึงความยุ่งเหยิงตามมาในภายหลังการรู้จักทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นคือการเปลี่ยนผ่านให้สิ่งที่จำเป็นจริงๆได้เข้ามาในชีวิตครับทั้งคนสิ่งของและความคิดครับกฎข้อที่ 3 ครับ act bravely นำทางจิตใจด้วยความกล้าหาญเสมอจงใช้ชีวิตอย่างคนกล้าหาญครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้กล่าวเอาไว้ว่าเราไม่เคยได้ถือกำเนิดขึ้นมาหากเราใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวคนที่สำเร็จไม่มีใครมองข้ามพลังของความกล้าหาญโดยเฉพาะเรื่องท้าทายที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำการกล้าที่จะเปลี่ยนชีวิตการกล้าที่จะเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเองเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญเพราะในวันที่เราอยากจะประสบความสำเร็จจะมีคำแนะนำแย่ๆความไม่เข้าใจหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเสมอหากเราปล่อยให้สิ่งนี้ถูกกระตุ้นด้วยความกลัวความสำเร็จในชีวิตก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงคนที่หวาดกลัวจะไม่ตั้งคำถามกับสิ่งที่ทำจุดจบคือการได้ใช้ชีวิตไปวันๆและนั่นคือความเจ็บปวดแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่กล้าหาญจะกล้าตั้งคำถามและคิดปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีและนั่นคือความสำเร็จที่จะตามมาในโลกที่คนส่วนใหญ่มองข้ามคุณธรรมการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมย่อมถือเป็นเรื่องกล้าหาญเช่นกันครับ It's easy to stand with the crowd It takes courage to stand alone มันง่ายครับที่จะทำตามคนส่วนใหญ่แต่มันต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยวนี่คือกฎข้อที่ 3 ครับต่อไปส่วนสุดท้ายเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมรวมมาจากส่วนของร่างกายนะครับพอดีคุณไรอันฮอลิเดย์ก็ได้พูดถึงกฎในการดูแลร่างกายซึ่งนี่อาจจะเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพที่ดีเลยก็ได้มีอยู่3อย่างผมจะพูดถึง STF method นอนให้ดีหากเรานอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงนอนอย่างสม่ำเสมอร่างกายของเราก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งส่วนที่2ก็คือ take a walk หรือเคลื่อนไหวให้เหมาะสมเคลื่อนไหวให้มากใน1วันหากเราเคลื่อนไหวน้อยร่างกายของเราก็จะทรุดโทรมเพราะไม่ได้ถูกใช้งานมากเท่าที่ควรอย่างที่3คืออาหารดูแลอาหารการกินให้ดีราวกับว่านั่นคือเชื้อเพลิงในการใช้ชีวิตหากเรารับเชื้อเพลิงที่ไม่มีประสิทธิภาพเข้ามายานพาหนะชีวิตของเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพตามไปด้วยนี่คือหลักในการดูแลร่างกายขั้นพื้นฐานครับ STF method อีกสิ่งหนึ่งที่เข้ามาก็คือ solitude ครับอยู่กับความเงียบสงบให้เป็นหากเรานำพาร่างกายของเราไปอยู่แต่ในสภาพแวดล้อมที่ยุ่งเหยิงอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับความเงียบสงบเลยใช้ร่างกายของเรานำพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่หรือสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและใช้เวลานั้นรับอาวุธที่ดีที่สุดของการเป็นมนุษย์ความคิดครับและความคิดของเราจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อทำงานภายใต้ความเงียบสงบนั่นเองครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Stillness is the Key นะครับผมก็ใช้เวลาอ่านนานพอสมควรเป็นอีกเล่มหนึ่งที่สรุปหลักในการสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ลึกซึ้งและแทรกเข้ามาด้วยความเงียบสงบเพราะถ้าเราไม่มีเวลาได้อยู่กับความเงียบสงบเลยเราจะไม่มีทางรู้จักตัวเอง
เราจะใช้ชีวิตอยู่กับความยุ่งเหยิงตลอดไม่ได้ครับเพราะผลงานที่เปลี่ยนแปลงโลกได้มักจะเกิดขึ้นจากความคิดภายใต้ความเงียบสงบนั่นเองและถ้าคุณผู้ฟังอยากได้บทเรียนจากหนังสือเล่มนี้เต็มๆคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเพราะความเงียบสงบคือจุดเริ่มต้นของการรู้ตัวเองหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟัง audio book หนังสือภาษาต่างประเทศคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันเพราะเราเชื่อในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เหมือนกันครับและในวันนี้หากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ